อยู่กับผมมาสเตอร์เอ็กนะครับวันนี้จะมาเล่นเกมฟรีไฟร์นะครับหัวเท่าไหร่ล่ะกาบชิบหายใช่ละเล่นกับลูกใหม่ดีกว่าเล่นกับ CG 123นะครับแล้วก็เตอร์ ZA นะครับเบิ้งแม่มันไม่ได้ชื่อว่า ZA ไม่เอาเบิ้งเลยมันชื่อกาแฟทีวีกาแฟทีวีชื่อตั้งชื่อช่องดูผิดไปว่ากาแฟทีวีอันนี้มันเป็นขนมไม่ใช่ไม่หรอกทีวีทีวีตึ๊ดทีวีแท็กชื่อมันชื่อว่าทีวีไม่ใช่ตัวเลยทีวีรู้จักช่องทีวีไหมครับไปเสิร์ชหาใน Google นะครับแล้วคุณจะรู้อย่างไรเสิร์ชหาว่าทีวีมึงเราปรับภาพสวยคนยิงมาเนี่ยแต่เลี้ยงจักรทำไมความอยู่เลยอย่าพูดทีวีรู้จักทีวีไหมครับไปเสิร์ชหาใน Google แล้วคุณจะรู้แบบกูเลือกปรับภาพสวยก่อนทำให้คนเนี่ยอุ้ยชุดทีวีแบบไอ้ซัดแล้วกูเอาทีวีมายัดหน้าคนยิ่งแหลกยิ่งปรับภาพสวยไอ้สัตว์เฮ้ยยาวบังคุมาดิที่สุดในโลกครับเฮ้ยไม่เลี้ยงเจ้าน้ำเนี่ยพวกขี้กากมึงอะกากคือเครื่องมือกากเดี๋ยวกูเอากองไฟมาดิกูสวัสดีแล้วกูมาสวัสดีทำไมปักนี่ทีวีได้แล้วเฮ้ยมึงยังไม่เชิญกูเลยเฮ้ยไม่ปักต้นมันเชิญมามึงดูมันแล้วปักก้อนนึงมึงดูปักก้อนแล้วแม่ก็หายปักก้อนละมึงก้อนเนี่ยเชิญมาเลยเลยเสียแจ็บเพื่อทำไมกูมันแหลกไปจังวะกดไอ้บอมเฮ้ยจะบอมใครถูกวะบอมเนี่ยไอ้บอมใครถูกกูไม่ลงแล้วกูมาทำคลิปนี้เล่นไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะดูเชิญเองกูเชิญเองก็กูเชิญเองบักฮีทีวี
อนอบังคายทัวเดี๋ยวเร็วชักช้าปะตะกาปะตะกี้ชักช้าชักชี่ปะตะกี้ปะตะก้าไอ้เขียนชื่อชาปะตะก้าปะชี่พื้นที่ที่ชื่อมันเขียนเบิ้งใจแหลงให้เบิ้งเด้อสิโอ้ยเดี๋ยวแหลงกูจะลดเอาคุณสิขึ้นแค่ได้จังไหนสั่นมันโผล่นึงอย่าไต่ให้มันโผล่ให้มันไต่เองเถอะก็ได้แต่กูกลัวจะขึ้นโกมันต้อง10 ปีหัวจะขึ้นมีเพื่อนผมบอกว่ากว่ามันจะขึ้นโก10 ปีหมดเกิน10 ปีได้ไปได้แล้วทำมึงขากูต้องให้มึงขาตัว10 ปีมันจะขึ้นกูให้นี่เลยเอาไปเห็นยังเอาไปเห็นยังไปบ้านเลยโอ๊ยบอกคุยเอาไปทูทำเอาไปคัดเอาไว้เอาไปบอกเอาไปคัดบ้างจิ๋วเห็นบุหรี่ไฟฟ้าเคยกูกระสูบน่ากลัวมึงได้เป็นกระเป๋าไม่สิเป็นควันเราเข้าไปปิงก็อร่อยกูปิงอร่อย1เจอไอ้เขียนเลยครับพี่น้องบ่เป็นยังมันก่อนแหลกเดี๋ยวเพื่อนผมบอกว่ามันโหดเกินแต่กระบอกยางมากระบอกยางมาขี้แท้ขออภัยในการแหลกกูดิแหลกขออภัยในการแหกอะไรวะแหกโค้งทุยช่วยด้วยมาช่วยดิช่วยกูอยู่ใกล้ๆก็ไม่เดินมานะเดินหนีกูเดินเล่นๆไม่มาช่วยกูหาหัวร้อนมั้งควายเอ้ยกดเกินการคลิปนี้บักคูมารวยหัวขี้บักคูมาลี่หัวขี้เดี๋ยวเขาตัดขาดีกว่าฉากนี้เซนเซอร์
ในคำพูดตอนพูดมันเป็นโอ้ยทีมแม่งอะไรของมึง ทีมแม่งเจอ SVD แล้วใครก็ไม่เล่นจะเล่นเองบอกครับเธอให้SVDแค่บนอยู่บักคูมารวยหัวขี้บักคูมารวยก็วิ่งไปอยู่นะกูไม่ได้ปืนชาร์จเลยไม่มีปืนชาร์จมึงก็เอาฟาร์มาชาร์จก็ได้มั้งก็มันซ้ำมึงเร็วเกินมันเรียกซ้ำมันเล่นมึงผิดเลยใช่ไหมมาอย่าเล่นกูแหละอย่าเล่นคือเราเป็นซ้ำมึงก่อนด้วยเอาเล่นให้เอ็มเข้าไปไล่ฆ่าว่าจะซ้ำมึงก่อนกูแหละคนนิ้วกูเกือบกูที่ปากกันหวยเลยคมจังวะนิ้วมึงเป็นกระป๋อเพนด้าใช่ไหมคมจังวะนิ้วมันยิงทะลุได้มันยิงทะลุกำแพงเมื่อกี้มันกูไปอยู่บนนั้นมันน่าจะยิงไม่ได้แต่มันยิงกูได้โอ้ทะลุกำแพงมันโอ้ทะลุกำแพงเดี๋ยวมันไปเอา SVD กูไวจังวะทำอะไรวะเย็ดแม่เหี้ยไอ้สัตว์ฟักตายซะไอ้ห่าเบิกกระบังขายถั่วไปกูไม่ต้องหลบในการลงแรงเดี๋ยวพาหลบจะลงแรงวะเครื่องกูมันแรงกว่าม้าไส้กรอกไปหันที่ที่หลบม้าไส้กรอกแตกหาที่หลบดีๆลงแรงหลบแถวต้องหลบแถวเขื่อนน่ะโอ้อันนั้นน่ะมุดเข้าไปในรูมุดเข้าไปในรูแถวเขื่อนเล่นบักไซต้องทำความสะอาดนี่แล้วว่ะต้องเล่นแล้วนะกูลงแรงแล้วนะเฮ้ยแซ่บพอตะวันหลบไม่อีก6 วันแน่ไม่นะชุดเทพค่ะชมสีแบงยังไม่ได้บ๊ายบาย